สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ Today I would like to share with you a little bit that's on my heart. วันนี้นะครับผมเองก็มีโอกาสอยากจะแบ่งปันนะครับในสิ่งที่อยู่ในหัวใจของผมอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องในเช้าเวลานี้นะครับ And it comes down to what are we afraid of? In the book of 1 John, we are told that verses 17 through 19 of chapter 4, we're told that this is how God's love is made complete, and that we will have confidence on the day of judgment. In this world, we are like Jesus. There is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love. We love because God loved us first. ในเช้าวันนี้ครับผมเองก็อยากจะข้อพระคัมภีร์นะครับอาจารย์หนุนใจพี่น้องคือพระธรรม1 ยอห์นบทที่4ข้อที่17ถึงข้อที่19นะครับได้กล่าวไว้ว่าในข้อความนี้แหละนะความรักของเราจึงสมบูรณ์เพื่อเราทั้งหลายจะได้มีความมั่นใจในวันพิพากษาเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นเช่นไรเราทั้งหลายในโลกนี้ก็เป็นเช่นนั้นในความรักนั้นไม่มีความกลัวแต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ได้ขจัดความกลัวเสียเพราะว่าความกลัวเข้ามาการลงโทษและผู้ที่มีความกลัวก็ยังไม่มีความสมบูรณ์ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์เราทั้งหลายรักก็เพราะว่าพระองค์ทรงรักเราก่อน In the book of Psalms, chapter 34, verse 4, the psalmist writes, I sought the Lord, and he answered me. He delivered me from all my fears. ในพระธรรมสดุดีบทที่34ข้อที่4ได้กล่าวว่าข้าพเจ้าแสวงพระเจ้าและพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้าและทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าจากความกลัวทั้งสิ้นของข้าพเจ้า So I ask you, what are you afraid of? เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะถามพี่น้องว่าวันนี้ท่านมีความกลัวอะไร Fear is a hindrance. ความกลัวนั้นเป็นอุปสรรค Fear and anxiety are themes we find quite common in the Bible. ความกลัวและความวิตกกังวลนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่เราพบบ่อยๆในพระคัมภีร์ It might be because our human nature is often prone to both when things are uncertain and our view is not in the right place. ผมคิดว่านะครับนี่อาจจะเป็นเพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์นะครับที่มักจะโน้มเอียงตามสิ่งต่างๆที่ไม่แน่นอน All our fear is rooted in sin. เพราะว่าความกลัวนั้นก็มาจากเพราะว่าความกลัวนะครับก็ Fear keeps us from enjoying life. เพราะฉะนั้นความกลัวก็จะทำให้เรานะครับขาดความสุขหรือสันติสุขในพระเจ้า When we allow fear and anxiety to take shape in our lives, we allow something to keep us from living a full life. เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราอนุญาตนะครับให้ความกลัวอะไรต่างๆนั้นเข้ามาหรือความวิตกกังวลต่างๆเข้ามาครอบงำในชีวิตของเรา It paralyzes us. หรือกำลังยอมให้บางสิ่งบางอย่างนะครับเข้ามารบกวนหรือว่าขัดขวางในความสมบูรณ์ในชีวิตของเรา It stops us in place and keeps us from moving forward. เพราะฉะนั้นเราจะหยุดนะครับแล้วเราจะหยุดแล้วก็เราจะก้าวเดินต่อไป In 2 Timothy, the Apostle Paul writes, For the Spirit of God
does not make us timid, but gives us power, love, and self-discipline. เพราะฉะนั้นในพระธรรม2ทิโมธีบทที่1ข้อที่7ก็ได้อาจารย์เปาโลก็ได้กล่าวไว้ว่าเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงประทานจิตที่ขาดกลัวให้กับเราแต่ได้ทรงประทานจิตที่กรอบด้วยฤทธิ์ความรักและบังคับตนเองให้กับเรา Fear and anxiety produce false security. ความกลัวและความวิตกกังวลคือรากฐานของความกังวลกระวายใจ and a desire for things in this world. และก็เป็นความรู้สึกปลอดภัยและก็ความอยากได้ในโลกนี้ If we're focused on the world, we're not focused on God. เราไม่ได้จดจ่อไปที่พระเจ้าแต่เราทั้งหลายได้จดจ่อไปที่สิ่งของที่อยู่ในโลกนี้เท่านั้น Our number one focus should be God. อันดับที่1นะครับเราจะไปต้องจดจ่อหรือโฟกัสไปที่พระเจ้าของเรา We don't want to be focused on the world. เราไม่ต้องไปจดจ่อหรือโฟกัสไปที่เฉพาะแค่สิ่งของที่อยู่ในโลกนี้เท่านั้นซึ่งเป็นสิ่งของที่อนิจจังและไม่ยั่งยืน Jesus tells us in the Gospel of Mark, chapter 4, verse 19, but the worries of this life, the deceitfulness of wealth, the desires for other things come in and choke the word, making it unfruitful. เพราะฉะนั้นนะครับในพระเยซูคริสต์เองก็ได้ตรัสไว้ในพระธรรมมาระโกบทที่4ข้อที่19ได้กล่าวไว้ว่าแต่ความวิตกกังวลในชีวิตและความลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติและความโลภในสิ่งอื่นๆที่เข้ามารัดพระวจนะนั้นจึงไม่เกิดผล Today, look at how fears and struggles affect your view on life. เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับวันนี้อยากจะให้เราดูว่าความกลัวและความวิตกกังวลเหล่านั้นก็จะมีส่งผลต่อในชีวิตของมนุษย์หรือชีวิตของเราจะมีผลต่อชีวิตของเราอย่างไร Do your fears get in the way of what's best and most healthy for you? แล้วก็มันจะขัดขวางนะครับในสิ่งที่ดีและก็สิ่งที่จะทำให้สุขภาพที่ดีนะครับของคุณใช่หรือไม่ In the Old Testament book of Isaiah, chapter 41, verse 10, God says, "Do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand." นะครับในพระคัมภีร์เดิมนะครับในพระธรรมอิสยาห์บทที่41ข้อที่10ก็ได้กล่าวไว้ว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะหนุนกำลังเจ้าเราจะชูเจ้าเราจะช่วยเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเราเอเมน And in Psalms, chapter 55, verse 22, we are told to cast our cares on the Lord, and he will sustain us. He will never let the righteous be shaken. เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องพระธรรมอีกตอนหนึ่งนะครับน่าสนใจมากเลยพระธรรมสดุดีบทที่55ข้อที่22ก็ได้กล่าวไว้ว่าจงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้าและพระองค์จะค้ำจูนท่านพระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย So when we feel scared and have fear, we remind ourselves what God speaks in this verse. เพราะฉะนั้นครับเมื่อเรามีความรู้สึกเกิดความกลัวหรือมีความรู้สึกว่าวิตกกังวลนะครับอยากให้เราระลึกถึงองค์พระเจ้าของเราว่าพระเจ้าของเราทรงสถิตอยู่กับเรา God will strengthen us. พระเจ้าจะเป็นผู้เสริมกำลังในชีวิตของเรา He will help us. พระเจ้าจะทรงช่วยเรา And he will uphold us and sustain us. และพระเจ้าจะทรงเป็นผู้ค้ำจูนในชีวิตของเรา Our God controls all things in our lives. เพราะว่าพระเจ้าของเราทรงควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง And he's there to protect us and aid us in our fear. ทรงอยู่กับเราและทรงปกปักพิทักษ์รักษาคุ้มครองชีวิตของเราในยามที่เราเกิดความกลัว So I ask you, what are you afraid of? เพราะฉะนั้นอยากจะถามพี่น้องในเช้าเวลานี้ผมอยากจะถามพี่น้องว่าสิ่งที่ท่านกลัวคืออะไร In the last year, there's been lots of uncertainty in our lives. เพราะฉะนั้นก็ใน1 ปีที่ผ่านมานะครับก็มี
หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ได้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา Times where we might have questioned if we have enough food. แล้วก็บัญชีนะครับเราอาจจะมีความรู้สึกว่าอาหารที่เรามีนะครับอาจจะอาหารที่เรามีอาจจะไม่เพียงพอใช่ไหมครับ We might have worried about that. แล้วก็เราเองก็มีความกังวลกังวลใจกับสิ่งเหล่านั้นหรือวิตกกังวลกับสิ่งเหล่านี้ But do you know that there are times in the Bible where it's been said that people can fast for 40 days? That means no food for 40 days, and they still live. เพราะฉะนั้นพี่น้องจำได้ไหมครับว่าในพระคัมภีร์นะครับหลายตอนที่ได้บันทึกไว้ว่ามีคนได้อดอาหารนะครับโดยไม่มีอาหารประมาณ40วันแต่เขาเองก็ไม่ตายเขายังมีชีวิตอยู่ So 1 or 2 days is nothing to worry about. เพราะฉะนั้นนะครับประมาณ1-2 วันเนี่ยก็คิดว่าพี่น้องครับเราไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรมากมายถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่มีอาหารกินวัน2 วันเนี่ยไม่ต้องวิตกกังวลครับเราไม่ตายแน่นอน Our God cares about us. He knows we need to eat. พระเจ้าทรงห่วงใยในชีวิตของเราและพระเจ้าทรงรู้ว่าเราจะเป็นเราต้องการอาหารที่เราจะเป็นต้องรับประทานทุกๆวัน We all have been here for the last year and a half under COVID-19 and we're okay. เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราจะเห็นว่าในประมาณ1 ปีกับครึ่ง1 ปีครึ่งที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่าโควิดนะครับได้เกิดขึ้นที่บ้านเราแล้วก็เราเองก็พระเจ้าปกปักพิทักษ์รักษาเราก็ผ่านมาได้ COVID-19 has caused lots of fear. แล้วก็โควิด -19 นะครับก็ทำให้เรานะครับเกิดความกลัวใช่ไหมครับ Even some of our friends and family have been sick with COVID-19 and have recovered. แล้วก็เราก็ได้ยินข่าวว่ามีพี่น้องบางคนบางครอบครัวนะครับที่ผ่านมาก็ติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็พระเจ้าก็ได้ทรงเยียวยารักษาให้เขาหายเป็นปกติแล้ว Now the world has many different vaccines for COVID-19. และวันนี้นะครับโลกที่เราอยู่ปัจจุบันนี้นะครับมีวัคซีนมากมายนะครับที่จะผลิตออกมา Are you worried about getting it? พี่น้องเรามีความกังวลในการจะรับวัคซีนไหมครับ Are you worried that getting it might make you sick or die? พี่น้องอาจจะมีความกังวลว่าถ้าเกิดเรารับวัคซีนแล้วเนี่ยเราอาจจะมีความเจ็บป่วยหรือเราอาจจะตายเราอาจจะมีความกลัวเช่นนั้นใช่ไหมครับ Yes, we have seen the TV news articles about people that have died after getting the vaccine. ใช่นะครับเราอาจจะดูจากข่าวสารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีวีไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์เราก็ได้ยินบ่อยๆว่าเมื่อคนไปรับวัคซีนแล้วก็มีความเจ็บป่วยและบางคนก็ได้เสียชีวิตไป Most have had other health issues that have all contributed to their dying. แล้วก็พี่น้องครับมีคนอีกมากมายนะครับมากมายไม่ใช่น้อยๆนะครับเมื่อไปรับวัคซีนอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเขาเองก็ได้รับการปกป้องจากเชื้อโรคนี้นะครับแล้วก็พวกเขาเองก็อยู่อย่างมีความปลอดภัย But I remind you, God controls that. เพราะฉะนั้นพี่น้องก็อยากจะย้ำเตือนพี่น้องในเช้าเวลานี้ว่าผมอยากจะย้ำเตือนพี่น้องว่าพระเจ้าทรงควบคุมเหนือทุกสิ่ง I tell you that COVID-19 is worse than getting the vaccine shot. เพราะฉะนั้นนะครับผมก็อยากจะหนุนใจพี่น้องอยากจะให้กำลังใจว่าเราก็ควรจะนะครับรับวัคซีนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน I have had the vaccine. I know Joshua has had the vaccine. แล้วก็ผมนะครับอาจารย์โครีเองก็ได้รับฉีดวัคซีนแล้วนะครับผมนะครับโยชูวาก็ได้รับวัคซีนแล้วเหมือนกัน And I know some of the rest of you have also had the vaccine. แล้วก็ผมเองก็รู้ว่าพี่น้องที่อยู่กับพี่น้องของเราก็มีบางคนนะครับก็ได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน After the vaccine, you do feel ill, a little bit sick, for a few days. อาจจะมีผลกระทบหรือว่ามีผลกระทบบ้างนะครับหลังจากที่เราฉีดวัคซีนนั่นก็คือเราอาจจะมีการเจ็บป่วยนิดหน่อยแต่ก็ไม่มากนะครับอาจจะไม่กี่วันก็หาย But there's some things much worse than a vaccine. แต่ว่าวัคซีนนะครับก็สามารถที่จะสิ่งหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะช่วยเราได้สามารถปกป้องตัวเราเองได้นะครับ We don't want to have to sit at home and worry about being sick from COVID-19. เพราะฉะนั้นก็เราก็ไม่ต้องการเห็นนะครับพี่น้องนะครับมีความเจ็บป่วยในโรคโควิดแล้วก็พักอยู่ที่บ้านนะครับ
God wants us to be free and happy and willing to serve Him. เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้พี่น้องนะครับก็มีความทุกข์ใจนะครับเมื่อสถานการณ์เกิดขึ้นเวลานี้แต่พระเจ้าก็ปรารถนาให้ประชากรของพระองค์นะมีความชื่นชมยินดีและมีสันติสุขในองค์พระเจ้าในการดำเนินชีวิตทุกวัน He gives us power in His Spirit to move forward in life. พระเจ้านะครับได้ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าให้กับพวกเราในการที่เราจะขับเคลื่อนชีวิตของเราเนี่ยก้าวต่อไปได้ The Thai government tells us that we can't travel around if we don't have the vaccine. รัฐบาลตัวนี้ก็มีการประกาศพยายามบอกว่าถ้าเราไม่ได้ฉีดวัคซีนเราไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ There are trips that I have to take for ICCM and other purposes that I cannot because of the vaccine ruling. เพราะฉะนั้นที่ผ่านมานะครับเมื่อผมยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับผมก็ไม่สามารถเดินทางไปเยี่ยมเกี่ยวกับงาน ICCM ในที่ต่างๆได้ There are other trips that Ajahn Joshua and I need to take for the church and cannot because of the vaccine rule. ไม่ว่าจะเป็นผมหรือไม่ว่าจะเป็นอาจารย์โยชูวานะครับเราก็ไม่สามารถเดินทางไปเยี่ยมเกี่ยวกับงานบุกเบิกงานคริสตจักรได้เพราะว่าเรายังไม่ได้รับวัคซีน So for the sake of helping the church in Thailand, we need to have the vaccine. เพราะฉะนั้นนะครับขณะที่เราในการที่จะมีส่วนร่วมในการรับใช้พระเจ้าในประเทศไทยนะครับก็คิดว่ามันจำเป็นและสิ่งสำคัญมากในการที่เราจะต้องรับวัคซีนนี้ฉีดวัคซีน At this point in the pandemic, not being vaccinated hinders what we can do for God. เพราะฉะนั้นนะครับขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะรับวัคซีนนะครับเพื่อในการที่จะรับใช้พระเจ้าในการขยายในแผ่นดินกับพระเจ้าต่อไปได้ We need to trust God with our health. เราจะเป็นต้องพึ่งพาหรือว่าเชื่อและพึ่งพาในพระเจ้าอย่างมากนะครับเพื่อเรานะครับจะได้รับการพ้นจากเชื้อโรคนี้ In the Gospel of Luke, Jesus talks to his disciples. แล้วก็ในพระคัมภีร์นะครับลูกานะครับพระเจ้าได้ทรงพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า Chapter 12 verses 22 to 34, Jesus says, I tell you, do not worry about your life, what you will eat, or about your body, what you will wear. For life is more than food, and the body is more than clothes. Consider the ravens. They do not sow or reap. They have no storeroom or barn, yet God feeds them. And how much more valuable are you as humans than are birds? Who of you, by worrying, can add a single hour to your life? Since you cannot do this very little thing, why do you worry about the rest? Consider how the wild flowers grow. They do not labor or spin. Yet I tell you, not even one of them was greater in splendor than Solomon. They're dressed more than Solomon was. If this is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire because it's died, how much more will he clothe us of little faith? So do not set our hearts on what we eat or drink. Let's not worry about it. For the pagan world runs after these things, and our Father in heaven knows we need them. But we need to seek God's kingdom first, and these things that will be given to us as well. Do not be afraid, little flock, for your Father has been pleased to give you the kingdom. Sell your possessions and give to the poor. Provide purses for yourselves that will not wear out. Those purses are treasures in heaven that will never fail, where no thief comes near, no moth destroys. For where our treasure is, also is our hearts. โอเคนะครับในพระคัมภีร์ในพระธรรมลูกานะครับบทที่12นะครับข้อที่22เป็นต้นไปก็ได้กล่าวไว้ว่าพระองค์ตรัสกับเราสาวกของพระองค์ว่าเหตุฉะนั้นเราบอก
บอกท่านทั้งหลายว่าอย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่าจะเอาอะไรกินหรือจะอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่าจะเอาอะไรนุ่งห่มเพราะว่าชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารและร่างกายก็สำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มจงพิจารณาดูอีกามันไม่ได้หวานไม่ได้เกี่ยวและมิได้มียุ้งหรือมีฉางแต่พระเจ้าทรงยังเลี้ยงมันไว้ท่านทั้งหลายประเสริฐกว่านกมากทีเดียวมีใครในพวกท่านโดยมีความกระวนกระวายอาจจะต่อชีวิตให้ยาวออกไปอีกสักศอกหนึ่งได้หรือเหตุฉะนั้นถ้าสิ่งเล็กน้อยยังทำไม่ได้ท่านก็ยังจะกระวนกระวายถึงสิ่งอื่นทำไมอีกเล่าจงพิจารณาดูดอกไม้ว่ามันงอกเจริญขึ้นอย่างไรมันไม่ได้ทำงานมันไม่ปั่นได้แต่เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่ากษัตริย์ซาโลมอนเมื่อบริบูรณ์ด้วยสง่าราศีก็ได้ทรงเครื่องงามเท่าดอกไม้นี้ดอกหนึ่งแม้ว่าพระเจ้าทรงตกแต่งหญ้าและทุ่งนาอย่างนั้นซึ่งเป็นอยู่ในวันนี้ในรุ่งขึ้นต้องทิ้งลงไปในเตาไฟโอ้ผู้มีความเชื่อน้อยพระองค์ทรงตกแต่งท่านมากยิ่งกว่านั้นหนักหนาท่านทั้งหลายอย่าแสวงหาว่าจะเอาอะไรกินดีหรือจะเอาอะไรหรืออย่ามีใจกังวลเพราะว่าพวกต่างชาติทั่วโลกเสาะแสวงหาคนทั้งปวงนี้แหละแต่พระบิดาของท่านทั้งหลายทรงทราบว่าท่านต้องการสิ่งนี้แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้ให้ It just dawned on me as I was reading that Jesus considers adding 1 hour to our lives something small. เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าพระเยซูนะครับได้ทรงกระทำบางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อในชีวิตของเรา Which means that our lives here on earth are not as important as the lives we will have with God in heaven. เพราะฉะนั้นนะครับชีวิตของเรานะครับเป็นชีวิตที่มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าเราเองก็ได้อยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าหรืออยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว Our focus here on earth should be looking to God in heaven. เพราะฉะนั้นก็ถึงแม้ว่าเราอาศัยอยู่ในโลกนี้แต่อยากจะให้เราจดจ่อแล้วก็เน้นไปที่องค์พระเจ้าของเรานะครับผู้ทรงอยู่สถิตอยู่ในฟ้าสวรรค์ We should focus our lives on living for Him. และก็ขณะเดียวกันนะครับเราก็ให้เราจดจ่อไปที่การดำเนินชีวิตของเรานะครับเรามีชีวิตอยู่เพื่อพระนามของพระองค์เป็นหลัก Not focus on the things of this world. ไม่ใช่เราจดจ่อเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติหรือสิ่งของซึ่งไม่ยั่งยืนไม่จริงลังที่อยู่ในโลกนี้เพียงเท่านั้นนะครับ We should do what is necessary to stay healthy and safe from COVID-19. เพราะฉะนั้นเราจะไปต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้ว่าเราจะปรับตัวแล้วก็จะอยู่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนี้อย่างไรเพื่อให้เรามีความปลอดภัย Which is no different than any other illness we have out there. Staying safe from COVID-19 is the same as staying safe from other illnesses, other sicknesses. เพราะฉะนั้นก็การที่เราเหมือนกับการที่เรามีสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นก็คล้ายกับเป็นโรคอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็เหมือนกับว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งที่จำเป็นต้องเกิดขึ้นนะครับเหมือนโรคทั่วๆไป yes One of the easiest ways to stay healthy is to get the vaccine. เพราะฉะนั้นก็มีวิธีทางหนึ่งหรือว่ามีทางหนึ่งที่จะช่วยพวกเรานะครับในการที่เราจะอยู่อย่างมีความปลอดภัยนั่นก็คือเราควรจะมีไปฉีดวัคซีนซะ Yes, there is some risk and we might be a little sick for a few days.
ใช่นะครับเมื่อเรารับหรือเมื่อเราไปฉีดวัคซีนแล้วก็เราอาจจะมีความเจ็บป่วยทางร่างกายบ้างนะครับแต่ก็ไม่นานนะครับอาจจะเป็นแค่ระยะสั้นๆหรือไม่กี่วันเท่านั้นนะครับเดี๋ยวก็หาย But that's our body learning how to fight the virus. เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อวัคซีนเข้าไปในร่างกายนะครับก็ร่างกายก็อาจจะมีการต่อสู้กับวัคซีนที่เข้าไปในร่างกายของเรานะครับก็ทำให้อาจจะมีความเจ็บป่วยได้นะครับ Jesus will give us strength and help us through it. เพราะฉะนั้นพระเยซูนะครับก็ได้ทรงประทานนะครับกำลังให้แก่พวกเราในครั้งที่เราจะผ่านสถานการณ์นั้นไปได้นะครับ I look forward to the day when we all have enough vaccine that we can worship together at church again. เพราะฉะนั้นผมเองก็กำลังคิดถึงและก็มีความปรารถนานะครับอยากจะให้พี่น้องทุกท่านนะครับในการที่จะไปฉีดวัคซีนนะครับเพื่อเราจะกลับไปร่วมนมัสการพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งด้วยกันในคริสตจักรของพระเจ้า And we won't fear about getting the virus from one another. แล้วก็ไม่อยากให้เรามีความกลัวนะครับเกี่ยวกับเชื้อไวรัสมากเกินไป Or others, strangers who we don't know their vaccination status. แล้วก็เราไม่รู้นะครับว่าวัคซีนหรืออะไรต่างๆในวัคซีนเนี่ยแต่ละตัวนะครับว่ามีการปกป้องเราอะไรมากน้อยเพียงใด God bless you and have a good day. ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรและก็ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับกับพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ